ธรรมะสอนให้รู้เท่าทันและปล่อยวางความผูกพันอันเป็นตัวการแห่งทุกข์ทั้งหลายในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องรู้เท่าปล่อยวางคนจะดีเพราะความประพฤติมีกฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรมเป็นเครื่องควบคุมดำเนินในกรอบของกฎหมายบ้านเมืองซึ่งเป็นกฎข้อบังคับเพื่อความสงบของส่วนรวมหลักธรรมวินัยก็เป็นกฎข้อบังคับเพื่อความประพฤติเฉพาะตนและเกี่ยวกับส่วนรวมด้วยแต่ต่างคนต่างมีกฎข้อบังคับเป็นเครื่องดำเนินอยู่เสมอแล้วโลกก็มีความร่มเย็นแต่เพราะอย่างยิ่งพระที่บวชในศาสนาแล้วมีหลักธรรมวินัยเป็นเครื่องปกครองดำเนินตามหลักธรรมหลักวินัยไม่ลดละไม่ปล่อยวางไม่ให้เคร่งจนหาเหตุผลหลักเกณฑ์ข้ออัดข้อธรรมรับรองไม่ได้และไม่หย่อนยานจนถึงกับมองหาหลักธรรมหลักวินัยไม่เจอเพราะทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยหลักธรรมวินัยนั้นก็อยู่ในหลักมัชฌิมาแม้จะหย่อนยานลงไปก็อยู่ในกรอบของธรรมส่วนวินัยนั้นหย่อนไม่ได้คงเส้นคงวาไม่มีที่แจ้งที่ลับต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักพระวินัยทุกๆข้ออยู่เสมอในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อและทุกอิริยาบถด้วยนี่คือหลักวินัยส่วนหลักธรรมมีการลดหย่อนผ่อนผันเรียกว่าเคร่งบ้างหย่อนบ้างแต่พระวินัยไม่ได้เรียกว่าเคร่งไม่หย่อนเลยให้ถูกต้องตามหลักพระวินัยดังที่พูดกันว่าปฏิบัติเคร่งเกินไปอย่างนี้อันหมายได้สองอย่างเคร่งทั้งธรรมทั้งวินัยหรือเคร่งส่วนใดส่วนหนึ่งเคร่งวินัยหรือเคร่งธรรมแยกได้แต่ยังไงก็ตามให้เคร่งไว้เสมออย่าให้หย่อนยานให้เจ้าของได้ภูมิใจในความเคร่งของตนที่ดำเนินตามหลักธรรมหลักวินัยไม่ปลีกแวะออกจากรู้ว่าที่กั้นกิเลสอาสวะหรือความผิดต่างๆไว้โดยรอบอย่าข้ามออกไปอย่าปีนรั้วธรรมรั้ววินัยออกไปหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องมือถ้าจะเทียบกับการก่อสร้างแล้วก็คือเครื่องมือที่ดีเยี่ยมจะปลูกตึกรามบ้านช่องใหญ่โตแล้วโหฐานแน่นหนามั่นคงหรือสวยงามประการใดขึ้นอยู่กับนายช่างและเครื่องมือเป็นสำคัญมีเราผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยซึ่งเป็นเหมือนเครื่องมือในฝ่ายหุก็ต้องทำอย่างนั้นมีความเผื่อไว้เสมออย่าเข้าใจว่าตนนี้เคร่งพอตัวแล้วจะเป็นการทำตัวหรือทะนงตัวเป็นทิฏฐิมานะยกตนข่มท่านก็ไม่ถูกแต่ให้เพื่อตัวเองเสมอว่าให้เคร่งไว้เสมอสำหรับตัวเองไม่สำหรับใครเพราะผู้รับผิดชอบตัวเองในทางถูกหรือผิดสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความถูกหรือผิดนั้นเป็นเรื่องของเราเองโดยเฉพาะถ้ามากไปกว่านั้นก็กระเทือนถึงหมู่เพื่อนหากเป็นทางพระวินัยก็ให้เกิดความรังเกียจกันด้วยเหตุนี้พระสงฆ์ที่แตกร้าวหรือแตกสามัคคีกันจนเข้ากันไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับหลักพระวินัยที่ปฏิบัติยิ่งหย่อนต่างกันเพียงยิ่งหย่อนตอนนั้นมันก็ไม่น่าฟังแล้วถ้าเป็นพระวินัยก็คือข้ามเกินข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ข
ข้ามไปเรื่อยๆจนดื้อด้านภายในจิตไม่ละอายบาปภายในตัวและไม่ละอายหมู่เพื่อนที่อยู่ร่วมกันหนักเข้าก็กลายเป็นทิฏฐิมานะเห็นเป็นความถูกต้องและเหยียบย่ำทำลายหลักธรรมหลักวินัยและโต้ตอบผู้อื่นที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยทิฏฐิมานะไม่ลงรอยกันได้เลยแล้วก็แตกกันได้เพราะเหตุแห่งการปฏิบัติย่อหย่อนดังที่ว่ามานี้ในครั้งพุทธกาลก็เคยมีที่พระแตกเป็นนานาสังวาสทั้งที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็มีพระธรรมกถึกกับพระวินัยทรเกิดทะเลาะกันด้วยเข้าไปถ่ายในส้วมแล้วเหลือน้ำในกระบอกไว้ซึ่งผิดพระวินัยผู้วินัยทรก็เตือนแล้วสรุปความเอาเลยว่าเตือนแล้วไม่ยอมรับเอาชุดเรื่องเราดังนี้ถ้าพูดไปยืดเยื้อก็จะยาวเสียเวลาไปเมื่อความไม่ลงรอยกันมีขึ้นการกระทบกระเทือนกันย่อมมีเพราะผู้หนึ่งก็มีหลักพระวินัยยืนยันเหตุที่จะให้เกิดความขยะแขยงไม่ยอมเข้าร่วมทั้งกิจทั้งกรรมกันเพราะพระวินัยก็เลยต้องแตกร้าวแต่ยังเข้ากันได้เพราะความเห็นโทษพระพุทธเจ้าก็เสด็จหนีไปอยู่ป่าเลไลให้ช่างอุปถัมภ์ประถาอยู่เพียงพระองค์เดียวในพรรษาปล่อยให้พวกนี้กัดกันพวกคนเก่งๆกัดกันพระเก่งๆกัดกันก็ไม่ถึงไหนพวกญาติโยมก็ตัดเครื่องสนับสนุนโดยลำดับขนาดพระพุทธเจ้าเสด็จหนีไปแล้วพระเหล่านี้ดีได้อย่างไรวิเศษวิโสอย่างไรพระพุทธเจ้าแต่ทานเพราะว่าไกลเกลี่ยให้รู้เรื่องผิดเรื่องถูกยังไม่ยอมรับยังหรือดียิ่งกว่าศาสดาด้วยแล้วสมควรนั่นหรือที่ประชาชนทั้งหลายจะให้การสนับสนุนด้วยปัจจัยทั้งสิ้นเขาต่างคนต่างเลิกกันไปท้าก็จะตายแล้วที่นี่นั่นโทษแห่งความผิดของตนที่ไม่ยอมเห็นโทษแสดงขึ้นมาแล้วมันต้องมาขอพระอานนท์ให้ไปทูลราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาแสดงว่ายอมรับแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จมาเมื่อพระองค์เสด็จมาก็ประกาศชี้แจงเรื่องเหตุเรื่องผลแล้วก็ยอมรับกันหมดยอมตนเป็นผู้ผิดทั้งสองฝ่ายเข้ากันได้สนิทด้วยความเป็นธรรมถ้าความเป็นธรรมแม้จะแตกร้าวกันไปแล้วก็เข้ากันได้สนิทถ้าไม่ใช่ธรรมหรือฝืนธรรมฝืนวินัยอยู่แล้วยังไงก็เข้ากันไม่ติดนี่พระพุทธเจ้าก็ประทานโทวาทในเวลาพระสงฆ์เหล่านั้นยอมตนแล้วปรากฏว่าได้สำเร็จมรรคผลนิพพานกันมากมายทั้งในเวลานั้นทั้งฝ่ายพระธรรมกถึกซึ่งมีบริษัทบริวารตั้ง500ทั้งฝ่ายพระวินัยทรซึ่งก็มีบริษัทบริวารมากๆเหมือนกันพอต่างฝ่ายต่างได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในเวลาที่พระพุทธเจ้าประทานโทวาทนี้มากมายทั้งสองฝ่ายนี่เป็นเครื่องชี้เห็นให้เห็นถึงเรื่องความหย่อนยานของพระวินัยไม่ใช่ของเด็กหลักพระวินัยต้องยึดให้คงเส้นคงวาเสมอทีนี้ก็ปฏิบัติตามหลักธรรมเมื่อศีลบริสุทธิ์อยู่แล้วสำหรับผู้บวชมาเพื่อรักษาศีลรักษาธรรมบำรุงธรรมต้องให้ศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอเป็นที่อบอุ่นใจแล้วก็ดำเนินทางด้านจิตตภาวนาเมื่อดำเนินทางด้านจิตตภาวนาจิตก็ไม่สายแสวุ่นวายไปเพราะความผิดในแง่พระวินัยไม่มีความกังวลตัดนิวรณ์เหล่านี้เสียได้ใจก็เข้าสู่จุดแห่งธรรมด้วยความสะดวกแล้วปรากฏเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมาท่านจึงเรียกว่าศีลปริภาวิโตสมาธิมหาพโลโหติมหานิสร้างโทสมาธิอันศีลอบรมแล้ว
ย่อมมีผลมากมีประโยชน์มากสำหรับนักบวชผู้รักษาพระวินัยก็ให้เป็นผู้รักษาจริงๆให้ดำเนินตามนี้สมาธิปริภาวิตาปัญญามหัพพลาโหติมหานิสังสาปัญญาอันสมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากนะปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมาเดวะอาสเวหิวิมุจจติจิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบนี่เป็นหลักธรรมอันสำคัญมีความเกี่ยวโยงกันอยู่เช่นนี้ฉะนั้นนักบวชเราจึงควรสนใจอย่างยิ่งในหลักธรรมหลักวินัยครั้งพุทธกาลท่านปฏิบัติดำเนินอย่างไรจึงปรากฏว่าท่านองค์นั้นสำเร็จอยู่ในเขาลูกนั้นอยู่ในป่านั้นอยู่ในถ้ำนั้นด้วยอิริยาบถนั้นท่านองค์นั้นสำเร็จอยู่ในที่นั่นในป่าในเขาลำนาวไพรจะมาจากสกุลใดก็ตามคือมีทั้งสกุลพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมพีพ่อค้าประชาชนคนธรรมดาเป็นพุทธบริษัทของพระเจ้าทั้งนั้นออกมาบวชแล้วตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติกำจัดนิวรณ์สิ่งที่จะกีดขวางทางดำเนินของตนที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องเรือนสมบัติพระราชานญาติมิตรสาโลหิตทั้งหลายเพื่อนฝูงมากน้อยอย่างไรพยายามตัดออกให้หมดเหลือตั้งแต่เพศแห่งพระปฏิบัติทำเพื่อมรรคผลนิพพานเท่านั้นการตัดสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นของตัดได้ง่ายๆต้องสุดจิตสุดใจคือตัดฝืนใจอย่างเต็มที่ฝืนใจคำว่าฝืนก็คือฝืนกิเลสตัวมันเหนียวแน่นอยู่ภายในจิตใจด้วยหลักธรรมต้องยอมอดยอมทนกัดฟันสู้คนเราไม่ตายไม่จากกันเวลาเป็นก็จากกันเวลาตายเอาข้อนี้เข้ามาตัดถ้าเราต้องการความพ้นทุกข์จริงๆแล้วก็ให้มุ่งต่อธรรมเชื่อธรรมยิ่งกว่าเชื่อกิเลสกิเลสย่อมเป็นความโลภความโกรธความหลงความห่วงใยวุ่นวายกังวลไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันทั้งความแคบไม่มีประมาณนี่คือเรื่องของกิเลสหาความแน่นอนไม่ได้นี่จะหลอกจิตใจให้เพลิดเพลินไปอยู่ตายแต่อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาหาความสงบไม่ได้นี่คือเรื่องของกิเลสเป็นเรื่องก่อกวนจิตใจของเราเรื่อยมาเรื่องของธรรมก็คือเข้าไปกำจัดสิ่งเหล่านี้ด้วยความอดความทนท่านจึงเรียกว่าวิริยะให้พยายามเพียรละเพียรตัดขันติความอดกั้นขันติคือความอดทนเพราะกิเลสต้องรบกับธรรมเสมอธรรมก็ปราบกิเลสกิเลสก็รบกับธรรมระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันนั่นแหละได้รับความทุกข์ความยากความลำบากมากไม่ใช่อะไรเป็นข้าศึกกิเลสก็อยู่ภายในใจของเราธรรมก็ขิดขึ้นภายในใจของเราเองใจเป็นสนามรบหรือเป็นเวทีของกิเลสกับธรรมที่ต่อสู้กันเมื่อต่อสู้หนักเข้ากิเลสก็ค่อยพ่ายแพ้ไปเดินหนักพ่ายแพ้ไปเดินหนักธรรมก็มีอำนาจมากขึ้นความฝืนความอดความทนความทุกข์ทรมานซึ่งเคยเป็นมาก็ค่อยลดหย่อนผ่อนผันลงไปผลแห่งการปฏิบัติธรรมคือความสงบเย็นใจก็ค่อยปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนี่เป็นเครื่องดูดดื่มเป็นเครื่องอาศัยเป็นเครื่องชี้ให้เห็นหลักฐานพยานแห่งการปฏิบัติธรรมว่าผลเป็นอย่างนี้ทีนี้ความมีแก่ใจก็เริ่มขึ้นมาโดยลำดับศรัทธาก็เพิ่มขึ้นวิริยะคือความเพียรก็เพิ่มขึ้นขันติความอดความทนต่อความเพียรของตนก็เพิ่มขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องสนับสนุนธรรมที่จะให้ปราบกิเลสราบลงไปโดยลำดับแล้วนั้นต้องเพิ่มขึ้นเป็นลำดับด้วยกันหมดถ้ามีอยู่ในหัวใจดวงเดียวนี่แหละพระสาวกทั้งหลายท่านได้บรรลุธรรมท่านบรรลุเพราะท่านฝืนกิเลสท่านตั้งหน้าตั้งตาสู้จริงๆกับกิเลสการสู้กิเลสเราจะเอาอะไรไปสู้มีแต่กำลังเฉยๆมีแต่กำปั้นสู้มันได้เหรอมันต้องมีอาวุธกิเลสคือจอมวัฏจักร
อะไรที่จะแหลมคมยิ่งกว่ากิเลสไม่มีในโลกนี้มันฝังอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกและทำสัตว์โลกให้โง่ส่วนกิเลสนั้นฉลาดยอดเยี่ยมที่สุดเหนือหัวใจของสัตว์โลกเพราะฉะนั้นจึงยอมจำนนต่อกิเลสโดยไม่มีเงื่อนไขเหมือนกับว่าในโลกอันนี้มีตั้งแต่กิเลสเป็นของวิเศษวิโสโดยถ่ายเดียวทั้งนั้นจึงไม่ได้นึกว่าจะมีอะไรวิเศษแตกต่างไปกว่ากิเลสนี้อีกหรือยิ่งกว่ากิเลสนี้จนกว่าได้ฟังอัดฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงปราบกิเลสซึ่งเป็นตัวข้าศึกเป็นตัวฉลาดแหลมคมบนพระทัยพระองค์ท่านด้วยพระปรีชาสามารถฉลาดรู้แทงทะลุหรือปราบกิเลสทั้งหลายจนราบหมดเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนี้คือความประเสริฐที่แตกต่างจากกิเลสทั้งหลายที่โลกทั้งหลายมีเราเป็นต้นหรือเราตถาคตเป็นต้นก็ทุกยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไขแต่ก่อนมาบัดนี้ได้ทราบแล้วนี่แหละพระองค์ได้นำธรรมานี้ออกแสดงให้สัตว์โลกจึงเป็นเรื่องสองอย่างขึ้นมาที่แรกมีแต่กิเลสจมอยู่ภายในจิตใจสัตว์ไม่ทราบจะเอาอะไรมาเทียบเคียงไม่ทราบจะเอาอะไรมาเป็นคู่แข่งขันหรือวัดเหวี่ยงกันมีตั้งแต่กิเลสอะไรแล้วก็แต่กิเลสก็เลยเชื่อตามกิเลสไปหมดเหมือนกับไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะแตกต่างจากกิเลสพอที่จะยึดหรือปล่อยกิเลสนี้ได้เลยแต่เมื่อได้ฟังอัดฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทมีเบญจวัคคีย์เป็นต้นได้รู้จริงเห็นจริงตามธรรมนี้แล้วกิเลสก็หลุดลอยไปความวิเศษหลักแหละเพราะความหลักแหลมแห่งสติปัญญานี้จึงปรากฏขึ้นภายในใจของท่านปรากฏขึ้นอย่างเต็มที่คือเป็นอรหัตบุคคลเบญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นสักขีพยานของพระพุทธเจ้าจากนั้นก็ธรรมนี้ก็ประกาศกระจายทั่วไปทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านบ้านน้อยเมืองใหญ่พระสาวกทั้งหลายช่วยประกาศให้พระพุทธเจ้าทรงเบาพระภาระของบ้านแม้พระองค์เองก็ทรงประกาศอย่างเต็มพระทัยเหมือนกันนี่จึงมีสองอย่างขึ้นมาโลกจึงได้เลือกคือมีสีดำบ้างสีขาวบ้างอันนี้สีดำอันนี้สีขาวชอบสีอะไรอันนี้ของดีอันนี้ของเลวชอบอะไรแต่ก่อนมีแต่กิเลสเลวขนาดไหนมันทำคนให้เลวขนาดไหนคนคนนั้นก็ยังว่าดียังว่าตัวดีโลภจนตาดำตาแดงโกรธจนอกเจ้าของจะแตกหลงงมงายจนจะไม่เป็นผู้เป็นคนก็ยังว่าตัวดีถ้ามันไม่มีคู่แข่งไม่มีสิ่งเทียบเคียงต่อเมื่อได้นับอัดคำสอนของพระเจ้าเข้าไปเทียบเคียงโดยเหตุโดยผลแล้วก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งกันขึ้นมาเราหามีช่องทางหรือมีอุบายหรือมีทางพอที่จะแยกกันออกได้ว่าเราจะเลือกเอาอันไหนความเลวกับความดีกิเลสแต่ก่อนไม่นึกไม่สงสัยว่ามันเลวอย่างไรความโลภมันเลวอย่างไรความโกรธมันเลวอย่างไรความหลงมันเลวอย่างไรราคะตัณหามันเลวอย่างไรเราไม่ทราบมีแต่ดิ้นไปตามมันโดยถ่ายเดียวไม่มีช่องมีทางไม่มีข้อคิดที่จะแยกแยะมันว่านี่มันถูกหรือผิดมันเป็นโทษหรือเป็นคุณประการใดไม่มีโอกาสที่จะคิดเพราะอำนาจของกิเลสมันเหนือเราไม่มีความเฉลียวฉลาดเท่ามันจึงต้องถูกฉุดลากไปในภพน้อยภพใหญ่สุขทุกข์อะไรลำบากลำบนแค่ไหนต้องยอมรับทั้งนั้นถ้ากิเลสลงได้บังคับบัญชาถูถ่ายให้ไปแล้วเป็นหลีกเว้นไปไม่ได้ต่อเมื่อได้รับอัตธรรมคือการอบรมธรรมเป็นของประเสริฐเมื่อปฏิบัติแก้ไขกิเลสไปโดยลำดับความโลภมันเป็นโทษอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ความโกรธเป็นโทษอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ความหลงเป็นโทษอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นส่วนธรรมคือความละความโลภแล้วเป็นยังไงคนมีความโลภน้อยเป็นคนสบายคนไม่มีความโลภสบายที่สุดคนมีความโกรธน้อยค่อยสบายคนมีความโกรธมากเป็นทุกข์ที่สุดโลภมากเป็นทุกข์ที่สุดหลงมากเป็นทุกข์เป็นทุกข์ที่สุดคนมีโลภน้อยโกรธน้อยหลงน้อยมีความสุขมากกว่าคนประเภทแรกนั้นแล้วคนละความโลภความโกรธความหลงได้มากเท่าไหร่ด้วยทำเป็นเครื่องปราบปรามหรือทำเป็นเครื่องซักฟอกยิ่งมีความสุขขึ้นโดยลำดับ
เมื่อมีความสุขขึ้นโดยลำดับเพราะการปฏิบัติแล้วเราย่อมเห็นโทษของความโลภความโกรธความหลงไปโดยลำดับตามคุณธรรมของเราที่สูงขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งแก้ไขหรือถอดถอนออกหมดขึ้นชื่อว่ากิเลสซึ่งเป็นตัวภัยไม่ว่าประเภทใดได้ขาดกระจายไปจากจิตใจหมดแล้วนั่นแหละคือตัวประเสริฐไม่โลภไม่โกรธไม่หลงรู้เท่าทันหมดเมื่อไม่มีสิ่งก่อกวนให้โลภให้โกรธให้หลงไม่มีสิ่งยุแย่ไม่มีสิ่งฉุดลากไม่มีสิ่งทำให้จิตใจกับเพื่อมขุ่นมัวใจย่อมสบายผู้ละกิเลสหมดโดยสิ้นเชิงแล้วย่อมเป็นผู้สบายสุดยอดตลอดอิริยาบถและการสถานที่ ยืนก็ไม่มีอะไรกวนใจเดินนั่งนอนก็ไม่มีอะไรกวนใจเพราะสิ่งกวนใจได้แต่กิเลสอย่างเดียวเท่านั้นได้สิ้นไปจากใจแล้วด้วยอำนาจแห่งธรรมทั้งหลายมีศีลมีสมาธิปัญญาเป็นต้นปราบลงเรียบร้อยหมดแล้วอยู่สถานที่ใดการใดไม่ว่ามืดว่าแจ้งสว่างอยู่ที่ไหนอยู่ได้ทั้งนั้นเพราะไม่มีสิ่งกวนใจให้อยู่คนเดียวทั้งวันทั้งคืนเมื่อชีวิตยังมีอยู่ก็อยู่ได้สบายสบายเพราะอยู่ด้วยความพอตัวของใจที่อิ่มตัวแล้วไม่หิวโหยความหิวโหยคือเรื่องของกิเลสทั้งหมดหิวมากหิวน้อยคือความมีกิเลสมากน้อยไม่หิวเลยก็คือไม่มีกิเลสเป็นเครื่องทำให้หิวอยู่ไหนจึงสะดวกสบายทั้งนั้นนี่คือผลแห่งการปฏิบัติต่อสู้กับกิเลสด้วยความยากลำบากเพียงไรก็ตาม ความยากลำบากเหล่านี้เป็นต้นผลอย่าถือว่าเป็นอุปสรรคอย่าทำจิตใจให้ท้อถอยเพราะความลำบากแห่งการประกอบความภาคเพียรเราภาคเพียรหนักเบาขนาดไหนทุกเพียงไรก็ตามก็ทุกเพื่อผลประโยชน์อันดีและผลประโยชน์อันดีเลิศจึงไม่ควรถือความทุกข์ความลำบากเหล่านี้เป็นอุปสรรคเครื่องกีดขวางทางเดินให้ก้าวไปไม่ออกดีไม่ดีก็ท้อแท้อ่อนแอถ้าอ่อนลงไปก็ไปหากิเลสนั่นแหละให้มันเหยียบย่ำทำลายทั้งวันทั้งคืนเดินนั่งนอนทุกภพทุกชาติกิเลสเป็นอย่างนั้นกิเลสนี่เป็นผู้จูงมนุษย์เป็นผู้จูงสัตว์โลกไปตามกระแสของกิเลสนอกจากนั้นผลที่ทำขึ้นซึ่งฝังอยู่ภายในจิตใจนั้นย่อมมีทั้งสุขทั้งทุกข์เรียกว่าวิบากที่ทำขึ้นเพราะอำนาจของกิเลสมันก็ได้รับความทุกข์ความลำบากเกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งธรรมหรือคุณงามความดีก็ได้รับความสุขความสบายไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ก็เพราะเชื้อของจิตพาให้เกิดเราอยากเข้าใจว่าอันใดพาให้จิตเกิดให้ปฏิบัติให้รู้ภายในจิตใจนี้พระพุทธเจ้าที่เปล่งพระอุทานออกมาว่านัตถิดานิปุณพโวอาโกหมัสมิโลกัสสะเราเป็นผู้ประเสริฐเหนือโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแล้วเราหมดแล้วซึ่งภพชาติพระองค์ประกาศออกมาจากพระทัยที่บริสุทธิ์เพราะกำจัดกิเลสตัวเป็นเชื้อให้เกิดภพเกิดชาติหมดไปแล้วโดยสิ้นเชิงจากพระทัยไม่ใช่ประกาศแต่ความรุ่นดาวเกาหมัดเฉยๆธรรมะที่ประกาศออกมาจึงเรียกว่าสวขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทุกบททุกบาททุกแง่ทุกมุมไม่ว่าทำขั้นใดเพราะพระทัยของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์ด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมแล้วจึงได้นำธรรมะนั้นออกมาแสดงแก่สัตว์โลกด้วยความอาถรรพ์ตามหลักความจริงที่ทรงรู้อยู่แล้วนั้นจึงเรียกว่าสวขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วนี้ย่อมเป็นนิยานิกธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับจนพ้นจากทุกข์ไปโดยสิ้นเชิงไม่มีแวะเวียนในภพใดชาติใดอีกเราอยากไปค้นดูภายนอกดูคัมภีร์ก็เถอะเราไม่ประมาทเรายกบูชาไว้เสมอ ตำรับตำราท่านประกาศเอาไว้เราอ่านเข้าไปเป็นแต่ความจำยิ่งกว่าความจริงไปทั้งหมดถ้าว่าอ่านลงไปเข้าใจแล้วเป็นความจริงขึ้นมาผู้นั้นจะทราบความจริงภายในตนเพราะธรรมทั้งมวลที่แสดงไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น
แสดงออกไปจากจิตใจชี้เข้ามาที่จิตใจซึ่งเป็นตัวเหตุตัวกิเลสตัณหาอาสวะตัวพาให้เกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นไม่อยู่ที่อื่นการที่ท่านประทานเอาไว้นั้นก็ชี้เข้ามาตรงภายในแต่เราเรียนไม่ได้เรียนน้อมเข้ามาสู่ภายในตนเรียนเตลิดเปิดเปิงออกไปข้างนอกยิ่งลุ่มยิ่งหลงไปเสียยิ่งกว่าไม่เรียนซะอีกมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรดีไม่ดีเกิดกิเลสตัณหาอาสวะมากเพิ่มพูนขึ้นอีกเพราะการเรียนเพราะเหตุไรเพราะเข้าใจว่าตนรู้เรียนด้านนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกมหาปริญญาจบพระไตรปิฎกเท่าไรก็ยิ่งเกิดทิฏฐิมานะจนก้าวขาไม่ออกแล้วมันหนักความรู้ความจริงมันหนักทิฏฐิมานะมันหนักความสำคัญมั่นหมายตรงต่างหากมันไม่ใช่หนักความจริงถ้าความจริงแล้วไม่หนักผู้ปฏิบัติจึงย้อนเข้ามาสู่ตนเรียนเรื่องอะไรก็ตามให้พึงย้อนเข้ามาสู่จิตซึ่งเป็นตัวการเพราะทำทั้งมวลสอนเรื่องจิตใจเป็นสำคัญสอนสัตว์ตัวใดก็ตามจะเล่าเป็นเรื่องนิทานเป็นเกี่ยวกับเรื่องพระสูตรก็ตามก็เป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเรื่องความทุกข์ความลำบากซึ่งเป็นเรื่องของจิตผู้พาให้เกิดตายเนื่องมาจากกิเลสเป็นตัวสำคัญทั้งนั้นผู้ปฏิบัติจึงต้องวินิจฉัยไข้ควรเข้ามาหาหลักความจริงหลักความจริงอันยอดเยี่ยมคืออะไรก็คือสติปัฏฐาน4 นึงสัจธรรมทั้ง4คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค1นี้ยอดแห่งธรรมลงมาที่นี่ถึงจะแสดงไป84,000 พระธรรมขันธ์ก็ออกมาจากต้นใหญ่4นี่แหละเป็นต้นอันใหญ่โตสติปัฏฐาน4อริยสัจ4นี้ให้น้อมเข้ามาให้รู้ความจริงเรียนไปเราจำได้แต่ชื่อสิมันไม่ได้ฆ่ากิเลสตายสักตัวเดียวแล้วกิเลสจะเบาบางไปจากจิตใจได้ยังไงจำชื่อของกิเลสตัณหาอาสวะตัณหากิเลส 1,500 ตัณหา 108ส่วนตัณหา100ปอดเราไม่ได้คิดนี่นะมันร้อยอยู่ในปอดในจิตของเรานี่เราไม่ได้คิดเพราะฉะนั้นจึงต้องเข้ามาแก้ตรงนี้เพียงเรียนเท่านั้นไม่สำเร็จเรียนพอจำได้เป็นปากเป็นทางแล้วให้น้อมมาเป็นเครื่องปฏิบัติดำเนินดังที่พระพุทธเจ้าและดังที่สาวกทั้งหลายท่านดำเนินตามพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนแล้วในเบื้องต้นก็เป็นปริยัติพระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทสอนเจสาโลมานะขาทันตาตะโจให้ท่านทั้งหลายได้นำงาน5 ชิ้นนี้เป็นต้นคือครอบหมดอวัยวะทุกส่วนที่รวมตัวของสติปัฏฐาน4และอริยสัจ4เข้าไว้ในเจสาโลมานะขาทันตาตะโจนี้ให้นำเครื่องมือให้นำงาน5 ชิ้นนี้ไปปฏิบัติเถิดเพราะขณะที่ประธานพระโอวาทตอนบวชนั้นเวลาไม่พออุปชฌาย์จึงต้องสอนเพียงแค่นั้นซะก่อนสัจจะปัญจกกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานมีหลังเป็นที่5แปลออกมาเจสาโลมานะขาทันตาตะโจแล้วตะโจดันตานะขาโลมาเจสาฟังสิคือให้อารมณ์ปฏิโลมย้อนหน้าถอยหลังด้วยการพิจารณาให้เห็นชัดเจนต่อสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ภายในตัวนี้เรามอบงานนี้ให้แล้วให้ทำงานนี้สำเร็จนะงานนี้เป็นงานสำคัญเมื่อทำสำเร็จแล้วหรือภพหรือชาติหรือวัฏสงสารความเกิดแก่เจ็บตายนั้นจะหมดสิ้นไปจากใจซึ่งเป็นตัวสำคัญแต่เรียนนี้พอเรียนนี้เข้าไปมากๆเข้าใจมากๆกระทั่วสกุลกายเพราะอวัยวะต่างๆมันเหมือนกันหมดเมื่อเข้าใจอันหนึ่งแล้วก็ทำให้กระจายไปทั่วถึงบรรดาอวัยวะที่มีภายในร่างกายและกระจายไปข้างนอกไม่ว่าสัตว์บุคคลผู้ใดรายใดมันเหมือนกันนี้เมื่อประทานงานให้5 ชิ้นนี้ให้แล้วก็บอกสถานที่เนี่ยงานของพระผู้ปฏิบัติมุ่งหน้ามุ่งตาเพื่อความพ้นทุกข์จริงพระพุทธเจ้าประทานงานนี้ให้มีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นนี่คืองานของพระงานอันศักดิ์สิทธิ์งานอันสำคัญก็ประทานพระโอวาทในสถานที่ที่จะควรประกอบการงานนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้โดยความราบรื่นปลอดภัยไม่ต้องก่อความกังวลวุ่นวายคือสถานที่เช่นไหนท่านก็สอนอยู่ว่าลุกขโมลเสนาตนังนิสายปปัชชาตหติยาวัชีวังอุสาโมการณิโยบรรพชาประสมบทแล้วให้ไปอยู่ตามลุกขมูลร่มไม้ชายป่าชายเขาตามถ้ำเงื่อมผาต่างๆอันเป็นที่เหมาะสมแก่งานประเภทนี้แล้วพยายามทำแบบนี้ตลอดชีวิตเถิดนั่นพระพุทธเจ้าประทานไว้นี้เพราะฉะนั้นสำนักงานของพระ
ผู้มุ่งความพ้นทุกข์จึงส่วนมากจึงอยู่ตามป่าตามเขาตามร่มไม้ชายป่าก็คือทางตรงๆบ้างแค่สำหรับนั่งภาวนาบ้างนั่นคือสำนักงานของพระสถานที่ทำงานของพระก็คือในป่าในเขาที่เป็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งนี่ทั้งพุทธการพระท่านทำงานอย่างนี้ท่านหาแสวงหาทำงานในสถานที่ดังกล่าวนี้เพราะฉะนั้นผลงานของท่านจึงปรากฏว่าองค์นั้นสำเร็จโสดาองค์นี้สำเร็จสกิทาคาองค์นั้นสำเร็จอนาคาองค์นั้นสำเร็จอรหัตผลเป็นอริยบุคคลอันสูงสุดในโลกขึ้นไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงความสูงสุดเพราะงานประเภทที่พระพุทธเจ้าประทานให้นี้และสถานที่อันเหมาะสมเหล่านั้นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อถอดถอนกิเลสและเพื่อมรรคผลนิพพานดังธรรมที่ประทานไว้เพื่อมรรคผลนิพพานแก่สัตว์โลกก็พึงปฏิบัติตามหลักธรรมที่ท่านสอนไม่นี้จะไม่ขัดแย้งต่อธรรมเมื่อไม่ขัดแย้งต่อธรรมแล้วก็ไม่ขัดแย้งต่อมรรคผลนิพพานมันเป็นเครื่องปราบกิเลสไปโดยลำดับไม่ส่งเสริมกิเลสงานนี้ไม่ใช่งานส่งเสริมกิเลสงานอื่นเราไม่แน่ใจเพราะพระพุทธเจ้าไม่แสดงไว้ท่านทั้งหลายคิดนำไปคิดให้มากตรงนี้เวลานี้งานไม่ได้เป็นไปอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมานี้มันปลีกออกนอกลู่นอกทางจนกลายเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นจริงของศาสนธรรมไปหมดแล้วเวลานี้เอาศาสนาเป็นโล่ไปเฉยๆแล้วเอางานอื่นมาทำส่วนมากกลายเป็นงานสังสมกิเลสทิฏฐิมานะใครจะมีทิฏฐิมานะยิ่งกว่าพระถือตนว่าเป็นพระมีศีล227นี่เป็นความสำคัญของตนแล้วเป็นเพศที่เขาเคารพนับถือเขาไม่ค่อยจะพูดจะว่าอะไรต่อหน้าต่อตาอย่างมากก็ซุบๆคลิปๆกันเพราะเขาเคารพผ้าเหลืองนี่เป็นของสำคัญมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าแม้เขาไม่เคารพพระแต่เขาเคารพผ้าเหลืองเราก็ได้ใจสนุกสั่งสมทิฏฐิมานะขึ้นมาอยากทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจนี่ยิ่งเป็นการสั่งสมกิเลสตัณหาอาสวะทิฏฐิมานะซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่กิเลสตัวน้อยตัวใหญ่ลูกเต่าหลานเหลนขึ้นมาถึงปู่ย่าตายายเลยมากองอยู่หัวใจพระนี้ทั้งหมดแทนที่จะสั่งจะทำละสะสางมันออกไปเลยกลายเป็นเรื่องสั่งสมเลี้ยงดูมันถ้าอย่างอิ่มหมีผีมันแล้วมรรคผลนิพพานจะมีอยู่ที่ไหนมันก็มีตั้งแต่ความโลภความโกรธความหลงทั้งวันทั้งคืนจนลืมเนื้อลืมตัวนั่นแหละสิถ้าหลงนี่ยิ่งร้ายกว่าคฤหัสถ์หลงเพราะว่าเรายังไม่ทราบเลยเหรอเห็นเขายกยอสรรเสริญว่าเราเป็นพระยังไม่เรียนรู้ความเป็นพระของตนบ้างแต่ไปคว้าเอาสิ่งที่เลวทรามทำลายเรื่องของพระนั้นมากต่อมากโดยไม่คำนึงถึงตนเลยนี่มันเป็นความดีความชอบธรรมเป็นความฉลาดของพระตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วเหรอเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะพินิจพิจารณาด้วยกันทั้งนั้นเพราะนักปฏิบัติพระพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ฉลาดเหนือโลกมาสั่งสอนสัตว์โลกไม่ได้สั่งสอนให้โง่เขลาปัญญาและเฉพาะอย่างยิ่งสั่งสอนพระทำไมพระจะโง่ล่ะสั่งสอนพระก็เพื่อยิ่งเพื่อความฉลาดเพราะเป็นผู้นำของประชาชนทั้งหลายทำไมเราจะต้องโง่ยิ่งกว่าประชาชนในภาคปฏิบัติธรรมนี้ไม่สมควรอย่างนี้ถ้าพากันตั้งอกตั้งใจเอาเป็นก็เป็นเถิดตายก็ตายแต่เรื่องโลกนี้โลกอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในกรอบแห่งความตายด้วยกันตายให้ตายดีทุกข์ให้ทุกข์ด้วยความภาคเพียรเราเคยทุกข์มาแล้วเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมามากน้อยเพียงไรเคยทุกข์มาพอประมาณหรือทุกข์มาอย่างสาหัสแล้วทุกข์เพราะประกอบความเพียรนี้ทำไมจะทนไม่ไหวกิเลสมันจะเหนือทำไปได้ยังไงกิเลสตัวไหนตัวมันเก่งกล้าสามารถเหนือทำไปได้มีไหมหากว่ากิเลสมีตัวเก่งกล้าสามารถเหนือทำไปได้แล้วพระพุทธเจ้าก็อุบัติขึ้นในโลกมาได้สาวกอรหันต์ก็บรรลุธรรมเป็นขั้นอรหันต์เป็นบุคคลพิเศษขึ้นมาได้การที่พระพุทธเจ้าได้บรรลุได้ตรัสรู้ธรรมเป็นผู้วิเศษก็ดีสาวกอรหันต์ทั้งหลายได้บรรลุธรรมจนกลายผู้วิเศษถึงกับเราได้เปล่งวาจาถึงท่านพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินี้ก็ดีก็เพราะว่าไม่มีกิเลสตัวใดที่จะมีอำนาจเหนือธรรมเรื่องฉลาดแหลมคมเหนือธรรมของพระเจ้าไปได้ธรรมเท่านั้นเป็นเครื่องปราบกิเลสเป็นสิ่งที่แหลมคมมากที่สุดยิ่งกว่ากิเลสทั้งหลายจึงสามารถปราบกิเลสได้แล้วยกจิตให้พ้นจากทุกข์ไปโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือเลยนั่นเมื่อเรานำธรรมของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเพื่อตนเองและเพื่อปราบปรามกิเลสทำไมเราจึงจะโง่เขลาปัญญาทำไมเราจะเอาความท้อแท้อ่อนแอ
เข้ามาเป็นเครื่องสนับสนุนกิเลสแทนที่จะสนับสนุนธรรมมันเข้ากันได้แล้วหรือกับพระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงสอนไว้ให้มีความขยันหมั่นเพียรเอาฟันลงไปนี่เราฟันเราไม่เป็นไรฟันเราคือฟันกิเลสฟาดมันลงไปกิเลสมันมีความผาดโผนขนาดไหนมัชฌิมาปฏิปทาเครื่องมือต้องฟาดเครื่องมือผาดโผนต่อสู้กิเลสให้มันพังทลายลงไปเรายาวกบไปใส่ต้นไม้ทั้งต้นไม่ถูกนะไม้ต้นหนึ่งจะเอามาทำบ้านทำเรือนเครื่องมือเขามีกี่เครื่องพิจารณาดูสิมีทั้งขวานทั้งเลื่อยทั้งทุกหลายอย่างหลายประการทั้งกบทั้งสิวทั้งอะไรต่ออะไรมีมากมายกว่าจะมาสำเร็จรูปเป็นไม้เป็นแผ่นกระดานขึ้นมาจนกระทั่งถึงกลายเป็นบ้านเป็นเรือนเขามีเครื่องมือกี่ประเภทมีเครื่องมือปราบกิเลสจะมีเพียงประเภทเดียวเท่านั้นได้หรือนี่อะไรจะฉลาดแหลมคมยิ่งกว่ากิเลสและอะไรจะหยาบยิ่งกว่ากิเลสอะไรจะละเอียดยิ่งกว่ากิเลสไม่มีในโลกนี้นอกจากธรรมเท่านั้นธรรมนี่เหนือกิเลสอยู่โดยลำดับต้องปราบลงให้ด้วยเครื่องมืออันหนักมัชฌิมามีหลายประเภทนี่มัชฌิมาสำหรับกิเลสประเภทผาดโผนกิเลสประเภทดื้อด้านนี่มัชฌิมาประเภทของประเภทกิเลสที่รองลงมานี่มัชฌิมาของกิเลสประเภทละเอียดนี่มัชฌิมาของกิเลสประเภทละเอียดโดยลำดับจนกระทั่งมัชฌิมาของกิเลสเครื่องปราบกิเลสประเภทที่ละเอียดสุดนั่นมีหมดทำไมเราไม่เลือกเป็นเราไม่ค้นหามาปราบกิเลสอยู่ในหัวใจเราอยู่ทุกทั้งวันทั้งคืนมันทำไมอยู่ได้ธรรมะจะผลิตขึ้นมาเพื่อปราบกิเลสทำไมผลิตขึ้นมาไม่ได้เราก็เสียโง่กิเลสแล้วสิถ้าเสียโง่กิเลสจะเป็นจิตตถาคตได้อย่างไรพระพุทธเจ้าไม่เสียโง่กิเลสเซาทั้งหลายไม่ได้เสียโง่กิเลสเราทั้งวันทั้งคืนเดินนั่งนอนในตลอดการมีแต่เสียโง่กิเลสแท้หน้าขนาดตลอดเวลาเอาชัยชนะมาจากไหนเราจะอยู่ได้ด้วยความหวังอันใดถ้ามีแต่ความแพ้ตลอดอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยเราต้องผิดขึ้นมาสติปัญญาอย่าลดละท้อถอย นี่ปฏิบัติมาเต็มสติกำลังความสามารถก่อนที่จะมาสั่งสอนหมู่เพื่อนนี่ได้ออกมาสังคมทั้ง20 กว่าปีแต่ก่อนนี้ในป่านะเขาไม่นึกว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาประชาชนท่าเนรเข้ามาเกี่ยวข้องเราเลยเขานึกว่าจะตายคนเดียวด้วยเวลาประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นเพราะเอาจริงเอาจังเมื่อได้เชื่อทำจากท่านยกตัวอย่างเอาใกล้ๆนี่เลยตามความรู้สึกของจิตตามความถนัดของใจเรานี่คือได้รับบอกว่าจากท่านจันมั่นอย่างถึงใจสมกับความมุ่งมั่นของเราแล้วก็ถึงใจเมื่อได้ถึงใจแล้วการประพฤติปฏิบัติทุกอย่างถึงใจการที่กล่าวมาทั้งนี้ได้ทำมาแล้วทั้งนั้นบางครั้งบางคราวถึงกับจะตายเลยเอาตายก็ตายไม่ถอยเรื่องถอยไม่มีไม่ตายให้รู้แต่มันก็ไม่ตายเรื่องความรู้มันรู้เวลาเราเข้าตะลุมบอลถึงสงครามตะลุมบอลแล้วมันได้อุบายขึ้นมาอย่างไม่คาดไม่ฝันได้ความอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลานั้นจึงทำให้เกิดความเข้าใจขึ้นมาว่าคนเรานี่ไม่ได้โง่อยู่ตลอดไปถึงเวลาจนกรอกจนมุมจริงๆไม่มีผู้อื่นใดเข้าช่วยแล้วอัตตาหิตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งตนจะผุดขึ้นมาทันทีคือช่วยตัวเองเต็มสติกำลังเมื่อผลปรากฏขึ้นมาจากการคำว่าช่วยตนเองด้วยความภาคเพียรโดยลำพังตนเองแล้วมันก็เป็นสักขีพยานอันสำคัญในธรรมทั้งหลายขึ้นไปโดยลำดับนี่แหละอัตตาหิตโนนาโถให้พึงทราบอย่างนี้ถึงคราวจะฉลาดคนเราเมื่อจนกรอกจริงๆทำไมใครจะไปนอนตายเฉยต้องคิดหาทางออกจนได้เอาเต็มสติกำลังความสามารถจนกระทั่งหัวใจขาดดิ้นไปแล้วนั่นแหละมันถึงจะไม่พยายามต้องพยายามเต็มเหนี่ยวเวลานั้นแล้วก็ต้องได้อุบายขึ้นมาจนได้ต่อสู้วิริพังทลายลงไปเห็นความอัศจรรย์ขึ้นมาเพราะอุบายวิธีนี้เพราะปฏิปทาแบบนี้เราก็ยึดไว้เป็นหลักเป็นสักขีพยานด้วยยึดไว้เป็นหลักด้วยเป็นคติเครื่องดำเนินต่อไปทีนี้คำว่าอัตตหิตโนนาโถก็เป็นไปเรื่อยๆในธรรมทั้งหลาย เนี่ยการประพฤติปฏิบัติเอาให้จริงให้จังคำว่ามรรคผลนิพพานอย่าไปสงสัยว่าอยู่กับการอยู่กับสถานที่อยู่กับข้อปฏิบัติต่างหากธรรมะทั้งปวงที่พระพุทธเจ้าประทานมานี้ประทานเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้นไม่ได้ประทานไว้เพื่ออะไร
ไม่ได้ประทานไว้เพื่อการเพื่อสถานที่แต่ประทานไว้เพื่อผู้ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานนำมาปฏิบัติกิเลสอยู่ที่ไหนเวลานี้คำว่าทุกข์เป็นผลเกิดขึ้นมาจากกิเลสจะทุกข์ธาตุทุกข์ขันธ์ซึ่งไม่ใช่ตัวกิเลสก็ตามแต่ธาตุขันธ์นี่ก็เป็นผลของกิเลสที่พาให้เกิดทุกข์อันสำคัญก็คือทุกข์ที่เกิดขึ้นมาจากความคิดฟุ้งซ่านรำคาญในแง่ต่างๆมันเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นมาท่านเรียกว่าสมุทัยเราจะปราบเพื่ออะไรถ้าไม่ปราบด้วยมรรคคือสติปัญญาเป็นสำคัญมีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังปราบที่ตรงนี้อย่าไปปราบที่ตรงไหนมันรบกวนดังที่ตรงไหนให้ถางเข้าไปที่ตรงนั้นความเพียรโล่งจะปรากฏขึ้นที่นั่นเองไม่ปรากฏขึ้นที่ไหนขึ้นที่โลกนั่นแหละนั้นโลกอะไรไอ้ถางลงไปไฟเผาเข้าไปแล้วความโลภมันก็ปรากฏขึ้นมาเองนี่มันรบกวนดังด้วยกิเลสตัณหาอาสวะต่างๆเต็มอยู่ภายในจิตใจให้ถางไปด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียรอย่าลดละท้อถอยเนี่ยแล้วก็นิโรธคือความดับทุกข์เมื่อกิเลสตายไปแล้วทุกข์มันจะเกิดมาจากไหนกิเลสตายไปเพราะอำนาจของมรรคคือสติปัญญาเป็นสำคัญกิเลสดับไปมากเท่าไหร่ทุกข์ก็ดับไปเรื่อยๆทุกข์ก็ดับไปเรื่อยๆเป็นนิโรธขึ้นมาเป็นขั้นสุดท้ายก็นิโรธเต็มภูมิจะว่าไงการปฏิบัติให้เป็นที่แน่ใจในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ประทานไว้แล้วไม่มีข้อสงสัยเลยว่าดูก่อนอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีนี่แหละจะเป็นศาสดาแทนเราตถาคตเมื่อเราผ่านไปแล้วเมื่อเราตถาคตผ่านไปแล้วนั่นหรือพูดง่ายๆว่าเมื่อตถาคตตายไปแล้วธรรมวินัยนี่แหละจะเป็นองค์ศาสดาแทนพูดไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยเมื่อพูดทรงธรรมทรงวินัยอยู่ตราบใดขณะใดเวลาใดผู้นั้นคือมีศาสนาอยู่ครองหัวใจอยู่ตลอดเวลาเวลารู้ธรรมก็รู้ที่ตรงนั้นไม่รู้ที่ตรงไหนรู้ขึ้นจากหลักธรรมหลักวินัยนี่เองฝ่ายเหตุก็คือการประพฤติปฏิบัติฝ่ายผลก็คือความสุขขึ้นมาเป็นทันๆนี่ตะกี้นี้พูดถึงเรื่องอริยสัจสี่มีอยู่ที่ไหนมีอยู่ในใจของเราไม่พูดถึงเรื่องนิโรธจุดดับคำว่านิโรธดับก็ดับเพราะมรรคได้แก่สติปัญญาทำลายกิเลสลงไปนิโรธก็ดับไปเป็นลำดับจนกระทั่งดับกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วนิโรธก็ทำหน้าที่เต็มภูมิจากนั้นแล้วหมดปัญหาทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดทราบเนี่ยท่านบอกว่าเพียงกิริยาเท่านั้นทุกข์เกิดขึ้นมากับใจเราไม่ใช่คนตายทำไมเราจะไม่รู้กำหนดไม่กำหนดมันก็รู้ว่าจิตเป็นทุกข์ถ้าผู้มีสติอยู่แล้วนั่นท่านบอกให้เอานี้เป็นต้นเหตุแล้วมันทุกข์เพราะอะไรให้ค้นเข้าไปหาสาเหตุคือตัวกิเลสเป็นสาเหตุสำคัญค้นเข้าไปหาสาเหตุจะเอาอะไรค้นถ้าไม่เอาสติปัญญาคิดค้นเข้าไปเอาความเพียรหนุนหลังเอาความเพียรเหมือนกับวันตัดน้ำตุกก้นไปตุกทางไปไม่ให้มันถอยหลังได้นี่เอาน้ำใส่ก้นเข้าไปเลยค้นเข้าไปจนกระทั่งได้ถอดถอนกิเลสสมุทัยออกหมดแล้วนิโรธเป็นขึ้นมาเองเพราะเป็นผลของมรรคพอทุกข์ดับไปแล้วอะไรที่นี่ที่ไม่ดับทุกข์ก็ดับเป็นกิริยาเป็นสมมุติสมุทัยก็ดับเป็นเพราะเป็นกิริยาเป็นสมมุติมีเกิดได้ดับได้มรรคคือมีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นก็ดับเพราะเป็นสมมุติด้วยกันนิโรธเมื่อทำหน้าที่ดับกิเลสทั้งหลายแล้วนิโรธก็หายไปผู้ที่ไม่หายผู้ที่รู้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมากนั่นคืออะไรคือผู้ที่รู้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมากดับไปนั่นคืออะไรผู้นั้นไม่ดับผู้นั้นแลคือผู้บริสุทธิ์ผู้นั้นเหนือสัจธรรมทั้งสี่สัจธรรมทั้งสี่นี้เป็นสมมุติด้วยกันทั้งสองภาคภาคทุกข์กับสมุทัยเป็นฝ่ายกิเลสก็ดีภาคนิโรธกับมรรคอันเป็นฝ่ายแก้ฝ่ายดับก็ดีนี่ก็เป็นสมมติเพราะสิ่งใดที่เป็นสมมติสิ่งนั้นก็มีอนิจจังทุกขังอนัตตามีเกิดมีดับได้แต่ผู้บริสุทธิ์ผู้ที่รู้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดับไปแล้วคืออะไรผู้นั้นไม่ดับนี่แหละผู้ไม่เกิดก็คือผู้นี้ตัวเกิดตัวนักท่องเที่ยวดังพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านแสดงไว้เราได้เขียนในประวัติ
ของท่านก็คือผู้นี้ว่านักท่องเที่ยวนะคือจิตตรงนี้อะไรมันเป็นเหตุสาเหตุให้มันท่องเที่ยวผู้ปฏิบัติจะต้องทราบประจักษ์เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายทราบเพราะธรรมนี้บอกเรื่องให้ทราบประกาศสอนเพื่อให้ทราบเท่านั้นให้ทราบของจริงที่มีในตัวสวัสดิ์ธรรมแต่ไม่ชอบอะไรก็คือค้นลงไปสิอะไรพาเป็นสาเหตุให้จิตมันเกิดจะไม่ถอยนั่นแหละแล้วปฏิบัติเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นชัดเข้าไป เช่นเดียวกับเราต้องการปลาในหนองนี้เราวิทน้ำออกวิทออกเหมือนน้ำมันลดลงไปเท่าไหร่ปลามันก็รวมตัวลงไปวิทออกจนหมดน้ำปลาก็รวมตัวหมดมองเห็นได้หมดเป็นปลาชนิดใดบ้างมีมากมีน้อยรวมตัวลงไปให้เห็นชัดเจนนี่แล้วก็วิทกิเลสตัณหาอาสวะออกเป็นน้ำมันท่วมหัวใจเนี่ยจะวิทออกด้วยความเพียรของเราทีนี้ไอ้เรื่องความอุปทานความสำคัญมั่นหมายมันไปยึดอะไรบ้างมันก็หดตัวเข้ามาพอรู้แจ้งเห็นชัดแล้วมันต้องปล่อยเข้ามาจนกระทั่งถึงขันธ์ห้าเบื้องต้นมันก็นู่นยึดทั้งรูปทั้งเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั่วโลกธาตุดินแดนมันยึดไปได้หมดมันรักมันชังได้หมดสำคัญมั่นหมายไปได้หมดนี่พอมันพิจารณาเข้าใจแล้วมันถอนตัวเข้ามาจนมารวมตัวอยู่ในขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็มาเข้าใจในรูปนี้อีกว่าเป็นอะไรแล้วก็ถอนแล้วก็เข้าใจในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามความจริงของมันอีกด้วยความจริงของสติปัญญาอีกแล้วถอนรู้เท่าถอนอุปทานจิตก็รวมตัวเข้าไปกิเลสอาสวะมันก็รวมตัวเข้าไปสู่จุดจิตสู่จิตแห่งเดียวนี่แหละเหมือนกับว่าวิทน้ำ วิทน้ำมาจากโลกธาตุมันติดรูปติดเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรเอาพิจารณามันไปมันการพิจารณานั้นให้มันเข้าใจนั่นเองเหมือนกับวิทน้ำเมื่อเข้าใจแล้วก็ถอนตัวเข้ามาจนกระทั่งถึงขันธ์ห้าพิจารณาขันธ์ห้าจนเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วถอนตัวออกเข้าไปสู่จิตดวงเดียวนั่นเห็นตัวปลาชัดแล้วที่นี่ตัวเกิดก็เห็นที่นี่จิตมันลิกมันไม่มีที่ยึดแต่ก่อนมันยึดรูปยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณออกมาเป็นสายยาวเหยียดมันก็รู้มันเห็นด้วยปัญญาอันนี้จะไปเห็นด้วยสัญญาเรียนจบพระไตรปิฎกก็เธอไม่ใช่คุยแบกภพชาติอยู่นั่นตลอดไปถ้าไม่ปฏิบัติให้เข้าใจเพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้แก้ได้ด้วยความจริงรู้ได้ด้วยความจริงไม่ใช่รู้ได้ด้วยความจำไม่เฉยแก้ได้ด้วยความจำนี่นะมันแก้ด้วยความจริงปฏิบัติเข้าไปอย่างที่ว่าเนี่ยพอรู้แล้วมันไม่ยืดก็เหมือนเราจับ คลองกำจับคลองงูขึ้นมาจากสุ่มหรือจากแหอะไรก็ตามเราเข้าใจว่าเป็นปลาไหลหรือเป็นปลาพอยกขึ้นมาพอรู้ชัดว่างูเท่านั้นมันสลับปั้วเดียวเท่านั้นมันจะไปถือไว้ทำไมไม่ใช่ปลานี่นะมันอัตราเพศนี่อันนี้เมื่อพิจารณาเห็นโทษของมันอย่างชัดเจนแล้วมันก็สลัดเหมือนกันนั่นแหละสลัดเข้าไปจนกระทั่งถึงจิตทีนี้เมื่อถึงจิตกิเลสรวมตัวเข้าไปสู่จิตหมดแล้วไม่อยู่ไม่มาเกาะไม่มายึดในรูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลายก็ดีต่อตัวเข้าไปหมดนี่เหมือนกับว่าน้ำมันลดลงไปจนกระทั่งรวมตัวเข้าไปสู่ใจดวงเดียวแล้วเห็นตัวปลาได้ชัดแล้วปัญญาพิจารณาลงนั้นฟาดฟันตรงจุดนั้นจุดที่ปลาไปรวมตัวอยู่ที่จิตนั้นไม่ต้องเอาไว้แม้แต่จิตสงวนไว้ทำไมถ้าจิตเป็นของจริงแล้วจิตไม่ชิบหายเอาฟาดลงไป มันมีความสำคัญอะไรว่าจิตเป็นเราเป็นจิตว่าจิตเราผ่องใสจิต เรามีความสง่าผ่าเผยจิตเราเป็นของอัศจรรย์นี่แหละคืออวิชชามันหลอกชัดๆอย่างนี้แหละถ้าสติปัญญาไม่ทันมันก็จะถืออันนี้ไม่มีอะไรที่ถือรูปเวทนาสัญญาสังขารรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสไม่ถือแล้วมันมาถืออันนี้ถ้าสติปัญญาไม่ทันเพราะฉะนั้นสติปัญญาขั้นมหาสติมหาปัญญาจะทนไปไม่ได้ที่จะไม่รู้เราฟาดลงไปตรงนั้นแล้วธรรมชาติที่เป็นตัววิชาจริงๆตัวปลาใหญ่จริงๆมันก็ทลายลงไปหมดไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นแหละที่นี่พบจะหามาจากไหนมันรู้แล้วทีนี้ตัวพาให้เกิดจากจิตตายคือตัวไหนมันก็รู้ทีนี้เมื่อธรรมชาติอันนี้มันดับไปแล้วตัวไหนจะพาให้เกิดให้ตายแต่นี้ต่อไปมันไม่มีมันก็รู้ประจักษ์นี่คือรู้โดยความจริงอย่างนี้จึงเรียกว่าจริงพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ให้ปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่มารูปคำจำได้แต่ชื่อแต่นามของกิเลสตัณหาสมาธิแล้วก็เอาก็ถือเอาตั้งแต่กิเลสแบกเต็มหัวใจ
นี่ต้องทำอย่างนี้นี่ปริยัติปฏิบัติปฏิเวททำทั้งสามอย่างนี้แยกกันไม่ออกเรียนรู้แล้วให้ปฏิบัติแล้วความรู้แจ้งแทงตลอดจะรู้ขึ้นมาโดยลำดับจนกระทั่งทะลุปุโปร่งไปหมดเอาละเอาแค่นี้นะคนจะดีเพราะมีความประพฤติดี มีกฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรมเป็นเครื่องควบคุมให้เราประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของกฎหมายบ้านเมืองที่ถูกต้องซึ่งเป็นกฎข้อบังคับเพื่อความสงบของส่วนรวมหลักธรรมวินัยก็เป็นกฎข้อบังคับเพื่อความประพฤติเฉพาะตนและเกี่ยวกับส่วนรวมของสงฆ์ด้วยถ้าต่างคนต่างมีกฎข้อบังคับเป็นเครื่องควบคุมและได้ปฏิบัติตามอยู่เสมอแล้วโลกก็จะมีความร่มเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่บวชในศาสนามีหลักธรรมวินัยเป็นเครื่องปกครองดำเนินตามหลักธรรมวินัยไม่หย่อนยานความผูกพันพาให้เป็นทุกข์ถ้าความผูกพันในใจไม่มีก็ไม่เป็นทุกข์ธรรมท่านจึงสอนให้รู้เท่าทันและปล่อยวางความผูกพันอันเป็นตัวการให้ทุกข์ทั้งหลายนั้นโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีโอกาสเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ